สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับช็อกโกแลตโรลนะคะที่นุ่มมากๆค่ะแล้วก็ทำง่ายมากๆนะคะสูตรนี้เปิ้ลนวดมือนะคะเขานุ่มมากๆเลยนะคะแล้วก็ทำไม่ยากค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะไข่ไก่นะคะเราจะใช้แค่25 กรัมนะคะหรือประมาณครึ่งฟองนะคะเราจะตีไข่ไก่ให้เข้ากันนะคะแล้วใส่ลงไปครึ่งหนึ่งหรือ25 กรัมค่ะนมค่ะน้ำตาลทรายเกลือยีสต์ค่ะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะแป้งทำขนมปังค่ะนมผงสำหรับทำเบเกอรี่ค่ะไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะผงโกโก้ค่ะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะให้หมดผงแป้งนะคะสามารถใช้เครื่องนวดแป้งโดในการนวดแป้งโดได้นะคะแป้งแฉะเล็กน้อยนะคะแต่ว่าไม่ได้ติดมือเยอะนะคะเมื่อแป้งเริ่มรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแป้งจะหายแฉะแล้วจะเนียนนุ่มดีค่ะตอนนี้นะคะก็นวดจนร่อนออกจากโถดีแล้วนะคะแป้งก็เนียนนุ่มมือดีนะคะจากนั้นนะคะเราจะรวบให้เป็นก้อนนะคะแล้วพักแป้งค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ช้าเร็วอาจจะต่างกันบ้างนะคะดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาออกมารีดขึ้นรูปนะคะวันนี้เปิ้ลจะขึ้นรูปแล้วอบในถาดสี่เหลี่ยมนะคะเป็นถาดประมาณ16 เซนนะคะคูณ16 เซนกระดาษที่รองอบคือกระดาษแอร์ฟรายเออร์นะคะจะรีดกว้างประมาณสัก12 เซนนะคะแล้วก็ให้ยาวออกไปนะคะเราจะตัดชิ้นละประมาณ3 เซนความกว้างด้านในนะคะเปิ้ลจะทาด้วยนูเทลล่านะคะหรือช็อกโกแลตฟิลลิ่งก็ได้นะคะค่อยๆทานะคะปาดให้เขาทั่วเสมอกันดีนะคะจากนั้นนะคะเราจะม้วนโรลนะคะม้วนไม่ต้องแน่นมากนะคะค่อยๆม้วนค่ะดึงนะคะปิดปลายให้สนิทดีค่ะเก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นนะคะเราจะตัดเป็น4 ชิ้นนะคะเพิ่งใช้กะเลยนะคะเอาด้านที่เป็นไส้สวยๆวางด้านบนนะคะจะได้แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะเราจะพักแป้งค่ะให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะช้าเร็วอาจจะต่างกันบ้างเล็กน้อยนะคะพักแป้งค่ะตอนนี้นะคะขนมปังก็ขึ้นฟูดีเรียบร้อยแล้วนะคะเตาอบเปิ้ลวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะก่อนนำขนมปังเข้าเตาอบเราจะทาด้านบนบางๆด้วยนมค่ะเมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยแล้วก็น่าทานมากๆเลยนะคะจากนั้นด้านบนเราจะทาทันทีด้วยนมค่ะด้านบนสามารถตกแต่งด้วยการโรยผงโกโก้ก็ได้นะคะหรือซอสช็อกโกแลตก็ได้นะคะถ้าตกแต่งด้วยซอสช็อกโกแลตเราจะต้องรอให้ขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะค่อยตกแต่งตอนนี้นะคะขนมปังเขาก็เย็นตัวดีแล้วนะคะให้ดูความนุ่มคือนุ่มมากๆนะคะต้นจะตกแต่งด้วยซอสช็อกโกแลตด้านบนนะคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ